วันเหมือนต้นมื้อนี้ก็มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ฮะนี่30เด้31มื้อนี้31พี่น้องพุ่นน่ะตื่นขึ้นมากับพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมื้อเช้ามันบ่อัดเลยเนี่ยน้ำช้านี่ห่างกันบ่ว่าสาเจ้าของนี่ติท่านเต็มมาเลยสานี่แต่ว่าอัดไว้เพราะว่ายามนอนอัดไว้น้ำมันอยู่ขึ้นมาพี่เลยคุณน้ำสาเขาไปใส่น้องสาตั้งคุณคือกวางแท้ตั้งคุณสาอะไรพูดแต่สาไต่ย่าย่นน่ะแต่ว่าอยู่ขึ้นมาอันมองข้างหน้าเขาบอกลาเสือขาวผ่านได้ทุกคนทั้งคืนเฮ้ยเห็นตำรวจพูดอ่ะน้ำพี่น้องพูดอ่ะทั้งพี่ฟังทั้งหน้าตรงกันขามกับย่าย่นมันมาพูดมันมาตะห่วยมันอยู่ว่าตะห่วยอีกไกลมันเนี่ยไปสมไหมไปศพเอาไปเข้าไปศพเข้าปลาเขานี่แหละปลาที่นี่ปลาน้องเพื่อพี่น้องปลาแย่มาบ้านไหมล่ะเขาเห็นหอดเข่าเลยเพื่อถ้าเกิดว่าจับมันบ่ทันหรือบ่มีน้ำมันไหลผ่านถนนพี่น้องไหลมาหาหน้าเย่ย่นเนี่ยหน้าเย่ย่นก็เริ่มที่เขาเห็นหอดเข่าแล้วน้ำมันนี่บานจนกับมันท่วมน้อยดิเนี่ยท่วมหลายก็สุดเทียเลยดิเพราะว่ามองหันมันสั่นเป็นว่าล่ะพอดีกับต่างหลังรถนี่แหละน้ำเนาะพูดอ่ะเอาผ่าผ่านตัดงาไปเนี่ยเฮ้ยทำกันจะได้มาเอาแต่มันได้มากมันก็มากมือเดียวมันก็ล้นทีบแล้วน้ำโดนอยู่ได้ยันหวานขาดไปแสปลาตัวบักใหญ่บ่หันปลาตัวบักใหญ่ไปแล้วเอาลงจับเอามันบ่ได้คนต่อยมาเลยต่อยโอ้ยต่อยเดี๋ยวเรียกตัวมาเลยมันก็หน้ามันอ่ะเนี่ยโอ้บันนี้หวยสิว่าขาดซะบ่โอ้อยู่เฮียนเพิ่นพูดแล้วอยู่เขาเงี้ยฝุ่นฟังฝุ่นพี่น้องโอ้ยรวมคักก็ทุกปีน่ะมาคักก็ทุกปีเลยน้ำเพราะว่าทุกปีมันเพิ่นบ่ทันได้ผมตอนนี้ต่อเดียวเราอยู่เพิ่นผมนั่งอยู่บ้านเนี่ยจะลงหวยเด้โอ้ทุกปีบ่ปานนี้เพราะว่าทุกปีมันเหมาะกับมันกว้างบ่ล่ะพูดอ่ะฟังนี่คือกันพี่น้องมันจะอยู่มานี่มันก็ไรมานี่แหละนี่นะลงนี่แล้วน่าไปเส้นหมู่บ้านไหลนั่นแหละก็เป็นมือทางฝุ่นทางฝุ่นกับขาวผาบเลยก็น่าไปจงดีก็มูน่าไปโยงกับแม่เดี๋ยวเขาจะเด็ดเดี๋ยวแง่มานั่นเนาะนั่นคือหลักแง่มายืนเขาเดี๋ยวนั่นแบบนุ่มบับหลดว่าน้ำห่วยห่วยมันจะแคบๆมันก็กว้างน้ำไปเส้นหมองขาดห่วยสิบ่พังลงเขาเนี่ยพังสะพานอ่ะแต่บ้านมีเสียงพูดอ่ะมันห่วยมันแคบมันก็อยู่เขาหน้าคนมีจังแมนฝนทางนี้คือกันแมนไปเบิ่งบ่ล่ะเฮ้ยเรียนไปยังเห็นแล้วมันกินโอ้นี่พูดอ่ะทางห่วยขาวผาบทางหน้าไปยืนเสี้ยนเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแรงข้าวปูดไปจังไหนบุ้งเนาะไปเรื่อยๆไปหาหน้าแค่อื่นกันเอาเป๊ะ
นักทางพี่ก็ดิพี่น้องทางพูนทางนักบาดสลามีบ่มันมี นี่คือ เป็น การ เรื่องย่น มัน บ่ ก็คือกันนั่นล่ะ ตอนหน้าย่นนี่มันคักแล้วมันนี่มันสิบกสมบ่เนี่ย แต่ว่าขาดสอของเฮา ของเฮาของเฮามันดันนั่นเนาะของเฮามันมีหวยเนาะมันหวยมันแพงกว่ามันก็เลย น้ำมาแตะไกลทางเฮามาแตะปวดลูกแปดต้องไปก่อนของเฮามันตัดตายแล้วจับนั่นแหละ บ่เป็นหยังหรอกว่าแตะน้ำมาแล้ว บ่ได้หรอกว่าของเฮา รับไปนี่สิเดี๋ยวเอาแหมาจอบปลาอยู่ไปศพใหญ่มันออกจากสาเฮานั่นล่ะสาเฮามันจะไปศพตัวใหญ่ๆเนาะโอ้ทางนี้บ่ทอของเฮาหรอกนี่ คือว่าบ่หนักสองเฮาหน้าเฮาหนักครับจะนำถนนลงหน้าพญาเองเด้อลงหน้าพญาเองบ่จ้ะโอ้ทางนี้มันก็บ่หนักแล้วเนาะหน้าหอมมันคือเนาะบ่เป็นห่วยเนาะพูดอ่ะพี่น้องทะเลน้ำจืดทะเลน้ำจืดทางนี้ไหมหน้าตาเองเด้อบ่ได้เขายังอ้วนเนี่ยหน้าตาเองเด้อเท้าผาบเด้อถนนน้ำไหลผ่านถนนเพราะว่ามันกันมันโตมาเองมันก็สิบ่ว่าแล้ว มามื้อนี้มา เนาะเรื่องหัวแต่สมแรงอยู่หรอกสมมันแรงอยู่ห้องบวงอ่างอึ่งอ่าง นักท่านเห็นตัดลม อันนี้เป็นวันเสาร์อะโปไปโรงเรียนพอดีมาเบิ่งน้ำหาซองเบิ่งน้ำอากาศดี ผู้รบกล้าใจก็บ่ได้รับดอกหน้าอะไร เขาจะติดเอาไม้ได้แล้วเนาะ ได้สิไปรับได้เลยไอ้คนไหนก็สิใส่บ่ได้ดอกมันเพราะว่ามันไอ้หน้ามันกว้างกว่าเก่ามันเป็นไอ้เดียวเป็นเบิดเดี๋ยวบ่เห็น ค เดี๋ย น ว งา เห็ น นกันแท้ คนงานผู้แล้วยังสีดำได้ตึ้มลบกาไปกันเลย น่าจะว่าฮอดที่หามื้อร้านหยองพอดีล่ะ น้องแล้วมันจะงามจะปงนอไว้ปงหยอดไว้ถ้าหนีบ่ปันใดคือนี่ถ้าหนี นี่นะพัทยาว ถ้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำคือดอกเนี่ยเบิ่งไปหมอกเขากันมาถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนฝนตกมันขึ้นก็นำมาเบิดขึ้นเอารถจนมาเศร้าจังเสียมันก็มันแห้งกับฝนมันขึ้นเลยขึ้นมาเด้อวะน้ำผ่านถนนเด้อวะมันนี่ก็นำมาอีก